บัฟให้กับปะตีก็แบบนี้แหละนะคิโครุไม่ได้แสดงเลยแต่ว่าเป็นตัวเสริมให้กับปะเล่นนะครับผมจุกดูเดโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นสวัสดีครับมาพบกับผม Mechanol Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับมาครับหลังจากเราทำการรีวิว Ranger คู่เทพอย่างคาฟกาพระเอกไปเรียบร้อยแล้วเราเหลืออีก1ตัวคู่เทพนั่นคือคิคุรุจากหน่วยที่1นั่นเองครับเป็นสายของไวธาตุไฟออกแบบมาเหมือนกับปีที่แล้วเป๊ะๆเชนซอแมนเลยนั่นเองนะครับผมและตัวเกมเนี่ยก็ให้เซตัสมาสูงเหมือนกันเลยครับสำหรับพลังโจมตีให้อยู่ที่2 ล้าน 6ครับพลังชีวิต7 ล้าน 4นะครับความเร็วในการโจมตี208ถือว่าเร็วมากความเร็วในการเคลื่อนที่99ก็ไวใช้ได้ระยะยืน380จุดครับถือว่าใช้งานได้จริงเหมาะกับเมตายืนไกลมากๆแล้วก็อัตราใช้สกิลครับทั้ง2สกิลเท่ากัน 30% เนาะโดยสกิล1เป็นสกิลบัฟครับมีคูลดาวน์อยู่ที่14วินาทีแล้วก็กว้าง300จุดนั่นเองเนาะแต่ว่าที่คูลดาวน์มันเยอะมากกว่า12วิไม่ต้องแปลกใจไปเพราะว่ามันเป็นการบัฟตีปกติทางคริจากเดี่ยวเป็นหมู่นั่นเองครับคูลดาวน์ก็เลยเยอะเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติเหมือนกับเจ้ากัปปะที่เพิ่มไป15วินั่นเองนะครับผมส่วนสกิลที่2ครับเป็นสกิลดาเมจ1ตุ้มถือว่าแรงมากๆและคูลดาวน์อยู่ที่9วินาทีตามปกติแถมกว้าง400จุดครับแต่พอไปใช้งานจริงกว้างกว่า400จุดอย่างแน่นอนครับผมมี600จุดให้เห็นกันด้วยและตาหลบสกิลครับติดตัวอยู่แล้ว 30% สำหรับสายว่องไวความแม่นยำสกิลติดตัวอยู่แล้ว 20% ต้านสกิลไม่ให้มาเลยครับคูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิและราธาเรนเจอร์ 1,680 ครับยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะไหนมาดูสกิลกันหน่อยดีกว่าสำหรับสกิลที่1ครับดูท่าทางจะสนุกเหมือนกันนะเนี่ยนะเป็นบัฟเพิ่มพลังโจมตีปกติ3เท่านะครับแล้วก็เปลี่ยนการโจมตีเดี่ยวเป็นการโจมตีหมู่ทางครินั่นเองเนาะแล้วก็ระยะเวลานานถึง14วิตามคูลดาวน์สกิลเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สกิลที่2นะครับเป็นสกิลดาเมจที่เราค่อนข้างสนใจกันเป็นหลักนั่นคือดาเมจ 4,600% นะครับพร้อมกับทะลุอมตะแล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกดีบัฟทิ้งออกไปนะครับผมตัวใหม่จะมายกเลิกดีบัฟทิ้งไม่ได้เราห้ามเอาไว้นะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันทางกายภาพแก่ศัตรูถึง 150,000 หน่วยนั่นเองเนาะเอามาเสริมเจ้ากัปปะทำให้ตีคริเข้าได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้นโดยไม่มีอะไรมาหักล้างดาเมจทิ้งออกไปนั่นเองส่วนความสามารถบัฟกลุ่มครับเป็นบัฟเพิ่มพลังชีวิตเนาะความสามารถในเปิร์เครื่องสุดท้าย plus นะครับโอกาสการติด PP สูงถึง 100% หรือการันตีติดนั่นเองและก็จะยืนอยู่ยาวเป็นระยะเวลากว่า7วินาทีด้วยนะครับแล้วก็ความสามารถก้าวดาวมีเลือก3อย่างการหยุด5วิการลำนำแล้วก็ร่างโคลนดีที่สุดก็น่าจะเป็นการหยุด5วิเช่นเคยเพราะว่าเข้ากับเมตามากที่สุดนั่นเองนะครับส่วนระบบพรสวรรค์ไหนมาดูหน่อยซิพรสวรรค์หลักขั้นที่1ครับระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงมากในที่นี้ก็คือ 80% นะครับที่จะเกิดผลลัพธ์ดังต่อไปนี้เมื่อโจมตีปกติใส่ศัตรูสายพลังที่มีพลังชีวิตมากกว่า 70% บอกได้เลยว่าเงื่อนไขนี้ง่ายมากๆครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่สายพลังก็พลังชีวิตมีเหลือเยอะอยู่แล้วเองเนาะไม่งั้นมันก็คือตายไปเลยนะครับติดเครื่องสุดท้ายไปเลยยังไงเงื่อนไขก็ผ่านฉลุยแน่นอนครับผมจะช่วยเพิ่มดาเมจความเสียหายของการโจมตีปกติครั้งนี้อีก3เท่านั่นเองครับแปลว่าสามารถติดได้ทุกครั้งที่มันตีปกติทางครินั่นเองนะครับผมโดยจะติดคริไม่ติดคริไม่เป็นไรนะครับแต่ดาเมจมันจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเองถ้าเพิ่มดาเมจทางคริเข้าไปด้วยก็จะหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับถือว่าเป็นพรสวรรค์ที่แอบดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็พรสวรรค์ขั้นที่2 3และ4ก็ตามปกติของสายว่องไวเลยนะครับเพิ่มหลบสกิลอีก 20% เพิ่มพลังชีวิตอีก3เท่าแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายอีก4เท่าเท่านั้นเองนะครับผมโดยสำหรับพรสวรรค์ขั้นที่1นี้ถามว่าจำเป็นมากไหมก็มีจะดีกว่าแต่ถ้าไม่มีถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่เป็นอะไรนะครับผมซึ่งการใส่เกียร์ผมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนชิ้น1ดาบราชาจระเข้ครับพลังโจมตีกายลดคูลดาวน์สกิลโจมตีลดแน่นอนออปชั่นสีเลือกลดคูลดาวน์แล้วมีสกิลพัดเพิ่มดาเมจ N% อีก 1,100 ช่องกลางครับชุดนักเรียนลาโนหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่นสีเลือกอัปเกรดธาตุปิดท้ายด้วยดิจิไวส์ครับหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ออปชั่นสีเลือกลดแร่เพิ่มเติมส่งผลให้เซตัสณตอนนี้ของคิโครุเป็นหลบ100นะครับต้าน100ลดคูลดาวน์2จุดลดแร่อีก3จุดแต่ไม่มีพลังชีวิตเนาะเพราะว่าใส่ไปมันก็ไม่ได้ยืนถึกยืนทนมากยิ่งขึ้นขนาดนั้นก็ไม่ต้องใส่ครับเน้นหลบอย่างเดียวให้รอดเพราะว่าโคโรโบนี้แฝงหลบค่อนข้างเก่งนั่นเองเนาะแล้วก็บวกกับบัฟประจำเดือนด้วยครับลดแร่ลดคูลดาวน์อีก 30% ไม่รอช้าไปเทสในเซตหลักกันเลยดีกว่าครับผมกับด่างเจ้าประจำ396ครับมาดูสกิลตีกับบอลนกนิดนึงว่าเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะครับผมมา
เดินออกมาเลยแล้วการสำหรับพวกบอสให้มันเดินมานิดนึงนะครับผมแล้วปล่อยคิโครุไปเลยแร่135บัฟแอบติดฉัวช้าเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ช้ามากจนเกินไปจากนั้นออกสกิลที1เปรี้ยงจอดเลยครับผมอัปเกรดธาตุแรงจริงๆและเพื่อบางคนเนี่ยดูไม่ออกว่ามันแรงขนาดไหนใช่ไหมครับผมลองสับเกียร์ทั้งหมดดูใหม่นะครับผมเพื่อให้มันมีโดนแน่นอนแต่ว่าไม่มี%ดาเมจเพิ่มเข้าไปเนาะรวมกระทั่งถึงไม่มีอัปเกรดธาตุใส่เข้ามาด้วยครับแล้วก็ผมใช้สกิลเพิ่มเติมเพื่อให้มันออกสกิลมากยิ่งขึ้นเองไปลองดูดีกว่าว่าเลือดบอลนกเป็นอย่างไรมาอีกครั้งครับผมไหนดูซีบอลนกเดินมาเรียบร้อยแล้วปล่อยคิโครุออกไปเลยบัฟหน้าป้อมครับผมนะจากนั้นเข้าตำแหน่งบัฟอีก1ทีแล้วก็เตรียมออกขวานสับลงไปครึ่งหลอดครับผมนี่ไม่มีอัปเกรดธาตุไม่มีเพิ่มดาเมจ%ก็ครึ่งหลอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโคตรเวอร์ถัดมาเทสที่ด่าน408ครับเทสความแม่นยำแฝงในตัวมันว่ามีสูงขนาดไหนในโคราโบรอบนี้ปล่อยคิคุรุออกมาเลยบัฟหน้าป้อมไปก่อนครับจากนั้นเดินเข้าตำแหน่งตีปกติไปก่อนผมเปลี่ยนเซตเกียร์กลับเรียบร้อยแล้วมีอัปเกรดธาตุนะครับผมมาลองดูกันดีกว่าว่าจะได้สับเมื่อไหร่ขอสับตรงที่กลางใจผมหน่อยคิโครุมายังไงตีปกติอย่างเดียวเลยนะลูกนะโอ้โหมาแล้วครับผมขวานจามไปที่หัว 4-5 ตัวครับท่านก็แม่นเหมือนคาฟก้าเลยครับผมโอ้โหหายหมดฝูง2ทีนะแล้วมาปิดท้ายที่ด่าน444กันครับมาเทสความแรงทั้งดาเมจสกิลและดาเมจคริกันนั่นเองนะครับผมมาถึงสับไปก่อน1ป้าบขึ้นว่าพลาดไม่เป็นไรครับผมบัฟคริหมู่ไปนะบอสก็จะโดนคริหมู่กันรัวๆตัวนี้ก็คริค่อนข้างจุกอยู่นะครับผมไม่เบานะไม่แพ้กับปะเลยก็ว่าได้ถึงจะไม่แรงเท่าก็ตามแต่นะโอ้โหแล้วยิ่งมีเครื่องสุดท้ายเพิ่มความแรงดาเมจทางคริอีกก็จุกกันไปแต่ว่าสับยังไม่โดนบอสเลยลูกสกิลอะโอเคโดนไปแล้ว1ทีครับขึ้นลูกขวานเรียบร้อยที่เหลือเจือนจะโดนทางคริตายเลยไม่ต้องพึ่งขวานด้วยซ้ำขออีกสัก1รอบซิเมื่อกี้ทางคริล้วนๆไม่เห็นดาเมจสกิลเลยขอเห็นดาเมจสกิลโอลลี่ได้ไหมนะสับก่อน1ป้าโดนบอสเรียบร้อยติดหัวอีกสักทีอุ้ย2ทีแตกเลยโอ้โหโคตรแรงนะโอ้โหไม่แพ้พาวเวอร์เลยนี่ขนาดไม่มีลดต้านนะเนี่ยแล้วเมื่อกี้โดนทางคริไปนิดหน่อยเท่านั้นนะครับผมจุกโอ้โหโคตรแรงจริงๆนี่ไฮเปอร์แม็กเองอะเนี่ยและก่อนจะไป PVP กันนะครับหลายคนสงสัยว่าเวลาติดเครื่องสุดท้ายเนี่ยมันยังได้รับบัฟหรือเปล่าเรามาทดสอบกันดีกว่านะมาปล่อยมาก่อนครับตัวแรกคิโครุบัฟหน้าป้อมไปก่อนนะผมเปลี่ยนเซตเกียร์1เพื่อให้ไม่มีอัปเกรดธาตุพอยต์จะฆ่าบอลนกเร็วขนาดนั้นนั่นเองนะให้ฝั่งศัตรูมากระทืบเราตายก่อนนะครับและมันตายครั้งสุดท้ายเราค่อยปล่อยอีก1ตัวเพื่อบัฟคริหมู่นั่นเองนะครับผมมาลองดูกันดีกว่าแต่ว่ามันขวานโดนขัดไว้เอาเครื่องสุดท้ายมาบัฟหน้าป้อมไปคริหมู่ไหมไม่คริหมู่นะครับผมคริหมู่เป็นตัวข้างหลังที่ยังไม่ตายแทนนั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วการทดสอบในไลฟ์นี่จะเห็นได้ชัดว่าอันนั้นมองผิดนั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วเวลาติดเครื่องสุดท้ายมันจะไม่ได้รับบัฟอะไรอีกแล้วเพราะว่ามันถือว่าตายไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะไม่เหมือนกับตัวของบ้าพลังนั่นเองนะครับผมบ้าดีเดือดนะจากนั้นจำมา PVP 1 ต่อ 1โดยเริ่มจากคู่แรกเป็นไหวพริบธาตุไฟอย่างเจ้าจินซีกันนั่นเองครับใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุใส่จอดทักษะมาเต็มขออนุวิทย์มารับจรวดนิดนึงเพราะว่าสายว่องไวอย่างคิโครุก็ไม่ได้มีความถึกอะไรในตัวอยู่แล้วนะครับและจินซีก็ต่อยโดนคิโครุอยู่แล้วด้วยก็เลยไม่ซีเรียสนะขอแค่ได้รับจรวดก็พอนะเฮือกสุดท้ายมาเลยครับโดนจรวดทีเดียวแซลลี่นะและจินซีต่อยรัวๆครับหลบได้อยู่บ้างบางส่วนแต่หลบไม่ได้คือแตกทันทีนะครับผมก็เป็นไปตามคาดนะส่วนคิคุรุจะได้สับขวานคือไม่เอามาตายเขานิดนึงผมอยากเห็นว่าได้สับไหมได้สับแล้วครับผมโอเคตายเลยในดอกเดียวโอเคนะครับนะใครข้อสงสัยเรียบร้อยถัดมาจะมาเจอกับไหวพริบนางกันบ้างเจ้าโซจินะครับผมมีโดนแน่นอนมีหลบสกิลแน่นอนมีจอดทักษะมีอัปเกรดธาตุเมื่อกี้จินซีกับตัวมันแลกกันคนละหมัดรอบนี้น่าจะไม่แลกกันคนละหมัดแล้วครับโซจิธาตุน้ำครับผมชนะทางธาตุนะเมื่อกี้แค่เสมอทางธาตุยังอีรอบนั่นเลยนะเจอธาตุน้ำไว้น่าจะไม่เหลือนี่น่าจะเครื่องสุดท้ายหมดเลยนะครับเพราะว่าวิ่งเร็วขึ้นแบบผิดหูผิดตานะแต่ว่าสัญลักษณ์ไฟบังอยู่มองไม่เห็นนะโอเคน่าจะใช่แล้วครับผมจังหวะนี้แต่ว่าเฮ้ยตีทางคริตายนะเนี่ยแรงนะเมื่อกี้ไม่ติดเครื่องสุดท้ายด้วยถ้าติดเครื่องสุดท้ายยังไงก็แรงอยู่แล้วนะครับผมโอ้โหแค่ไม่คือสุดท้ายก็คริแรงแล้วล่ะครับตามมาด้วยไหวพริบธาตุไม้อย่างรูเดียสกันบ้างครับมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุแต่ผมไม่ได้ใส่จอดทักษะนะเราเป็นดาเมจธาตุไฟยังไงก็ได้เปรียบเต็มแต่คิดว่าถ้ารูเดียสยิงมาสว่านน่าจะทีเดียวแตกเหมือนกันนะครับลองดูแล้วกันนะรูเดียสบัฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมสว่านกำลังจะพุ่งตรงมาโอ้โหหลบได้ไม่ตายเหรอหรือว่าเครื่องสุดท้าย
สัญลักษณ์โรงเรียนมันบังตายไหมลองสังเกตนิดนึงนะครับน่าจะเลย7 วิแล้วแต่ยังไม่ตายโอเคดอกเดียวยังรอดอยู่นะครับผมดาเมจที่เราชนะทางธาตุก็รับได้สบายๆครับ1 ดอก 2 ดอกแสดงว่าความถึกในตัวพอมีอยู่นะเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับโดนจรวดไปหลายดอกนะยังเฉยยังนิ่งอยู่เลยนะครับผมคิโครุโอเคความถึกยังมีในตัวนะเนี่ยถ้าเจอท่าที่เราชนะทางนะครับถ้าเสมอทางกับแพ้ทางนี่คือทีเดียวไปเลยนะครับโอ้โหเอาเรื่องว่ะแล้วก็หลบเก่งด้วยนะครับติดใบกันไปนะเพิ่งมีการตายให้เห็นเกิดขึ้นนะผมยิงมาเยอะมากนะเนี่ยลูกเดียดเดเมจเขาไม่เบานะครับผมแต่ว่าคิโครุแอบมีความถึกอยู่พอสมควรลำดับต่อมาเป็นแสงมืดกันบ้างครับเริ่มมาจากบาวร็อกก่อนเลยใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุไม่มีเจาะนะปล่อยไปเลยครับอนุบิสไปวิ่งรับจรวดแล้วก็บัฟวิ่งไวไปด้วยคิโครุกำลังจะบัฟโดนจรวดขัดไม่เป็นไรครับผมนะวิ่งไปเราให้ตัวถัดไปบัฟก็ได้แล้วยังไงดีเครื่องสุดท้ายมาแล้วครับท่านนะก็ถ้าหลบไม่ได้คือแตกทันทีเลยเหรอโอ้โหถ้าเป็นดาเมจที่เสมอทางธาตุหรือว่าชนะทางธาตุนี่คือทีเดียวแตกหมดนะครับแต่ว่าถ้าแพ้ทางธาตุนี่ได้หลายดอกเลยนะสุดท้ายมาปิดกันที่ไหวพริบมืดอย่างบอสมืดนอกกฎหมายนะครับใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะขนาดบาวร็อกไม่มีเจาะยังแป๊บเดียวแตกแล้วอย่างนี้ถ้ามีเจาะหน้าทางจะไม่รอดนะครับคิโครุมาให้บอสมืดกระทืบกันนิดนึงยิงปกติก็คือสุดท้ายแล้วครับไม่ต้องออกสกิลก็ได้นะโอ้โหเอาเรื่องจริงๆแต่ว่าสวนตีปกติไปนี่บอสมืดจุกอยู่นะเวลา1-1ก็จะเข้าถึงตัวไหวพริบได้ง่ายหน่อยนะครับโอ้โหแต่ว่าบอสมืดยิงมาทีเดียวตายเรียบนะครับผมเครื่องสุดท้ายกันรัวๆนะก็ต้องสวนด้วยเครื่องสุดท้ายเท่านั้นแหละครับไม่งั้นก็คงเอาคืนบอสมืดไม่ได้เนาะดาเมจมันไม่สามารถที่จะทำให้คิโครุยืนรอดได้นั่นเองนะยังไงก็ต้องแตกแล้วครับใช้เครื่องสุดท้ายสู้เอานี่ไงฟันทีเดียวแตกโอเคไหวพริบหมดไปแล้วต่อมาเป็นว่องไวกันบ้างแล้วก็เป็นศึกแห่งยุคที่หลายคนรอคอยกันด้วยครับสำหรับ Power สู้กับตัวใหม่อย่างคิโครุนั่นเองเนาะ Power เราก็ใส่ทั้งโดยนอนอัปเกรดธาตุเจาะทักษะมาเต็มเลยฝ่ายเราแอบเสียเปรียบนิดนึงเพราะไม่มีเจาะทักษะนะครับแต่ว่าว่องไวสู้ว่องไวไม่มีปัญหาอยู่แล้วยังไงก็เปราะบางเอาลงได้แน่นอนแต่จะกี่ดอกเท่านั้นเองมา Power ทุบมาแล้วเอาขึ้นเครื่องสุดท้ายหรือเปล่ามันติดรถต้านแบบนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมทุบมาอีกทีเหมือนจะไม่โดนดาเมจเพราะเครื่องสุดท้ายเรียบร้อยแล้วตายเรียบร้อยโอเคชัดเจนดอกเดียวบินนะส่วนมันก็ตีปฏิสวน Power แตกเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอยากเห็นทางดาเมจสกิลมากกว่าเอาขวานสับได้ไหมลูกนะขอขวานสับหน่อยโอ้โหไม่ได้เล่นเลยว่ะเครื่องสุดท้ายมารัวๆนะเลิกบัฟได้แล้วขอขวานสับที่กลางใจไม่โดนแม่แต่น่าจะทีเดียวตายนะครับผมคงไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคิดว่าน่าจะดอกเดียวบินเหมือนกันยังไงตีปกติทางครีรัวๆโอเคน่าจะไม่เห็นดาเมจสกิลแล้วล่ะครับนะดูยากนิดนึงเพราะว่าตายซะก่อนมันก็โดนอมตะมาขวางอย่างนี้นะโอเคก็น่าจะละไว้ประมาณนี้หลักๆก็น่าจะเป็นคิโครุชนะเพราะว่าทางคริมันแรงกว่า Power นั่นเองนะครับถัดมาเจอทางคริตัวจริงกันบ้างอย่างมูลกับป่าครับใส่โดยนอนใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะแล้วก็เป็นกระเป๋าเพิ่มคริด้วยคิดว่าคู่นี้ไม่น่ามีอะไรให้ดูนะครับน่าจะมีแต่เอาเครื่องสุดท้ายไปไล่ตีกับป่าเท่านั้นนั่นเองเนาะแต่ว่าเครื่องสุดท้าย7 วิไม่รู้จะได้เข้าตำแหน่งถึงตัวกับป่าหรือเปล่านั่นเองนะครับผมลองดูกันได้ตีถึงเว้ยมีเวลาให้ตีอยู่นะครับผมโอเคได้สวนกับป่าจากเครื่องสุดท้ายออนลี่อยู่เพราะว่านูบิสนี่ยืนไม่อยู่เลยนะโดนคริทางเดียวตายเลยนะครับผมสายพลังนะโอเคก็ยังมีโอกาสได้สวนคืนบ้างครับเวลา1-1ท่านมาจะมาเจอกระสายพลังธาตุไม้อย่างเจ้ายอกันบ้างเราชนะทางธาตุคิดว่าน่าจะตีแป๊บเดียวแตกอยู่เหมือนกันมาลองดูดีกว่ายอใส่โดยนอนพลังชีวิต2จุดนะครับแล้วก็มีหลบ100ต้าน100ไหนดูซิคิโครุจะเอายอลงได้หรือเปล่าเราคาดหวังไว้เล็กๆนะครับยังไงซิผมปล่อยวิชุดเดียวแล้วกันนดที่เหลือรอสับเลยยังเฉยอยู่นะครับไม่ตายครับดาเมจสกิลแรงขนาดไหนก็ยืนสบายนะไม่เป็นไรครับผมกดวิทเพิ่มนิดนึงแล้วกันเพื่อให้มันหยุด5 วิเปลี่ยนตัวบ้างนะครับสับรัวยังเฉยยังนิ่งครับผมสำหรับยอนะโอ้โหสบายครับแล้วยังไงดันมาชิดหน้าบ้านแล้วอย่าให้ติดเครื่องนะคิโครุบอกมาแล้วครับผมเครื่องไหมยังไม่เครื่องไม่เป็นไรนะตียอเริ่มแตกครับผมด้วยทางครินี่แหละโอ้โหไม่ต้องมีเฮือกด้วย
นะแค่ตีหลายตัวพอเป็นเฮือกก็เร็วขึ้นหน่อยครับผมแป๊บเดียวหลับเลยนะโอ้โห2-3 ทียอมีร่วงนะครับผมเฮือกสุดท้ายแรงจริงๆสำหรับตีปกติและมาปิดท้ายที่อควาครับสายพลังท่าน้ำที่เราแพ้ทางธาตุเพราะเราเป็นธาตุไฟนั่นเองโนเจ้าอควาก็ใส่หลบ100ต้าน100มีหลบสกิลแน่นอนแล้วก็มีโดนแน่นอนด้วยไหนดูซิคิโครุจะเอาอควาลงได้หรือเปล่าไม่ว่าจะทางขวาหรือว่าทางตีคริก็ได้นะครับผมมาอย่างน้อยเราแพ้ทางธาตุก็ค่อนข้างเสียเปรียบพอสมควรถ้าเอาลงได้สักนิดนึงก็ได้เฮอยู่นะยังไงตีโบติรัวๆครับเพราะว่าอความันมีใบนะครับผมโอ้โหแบบนี้ถ้าทางจะไม่ได้เห็นขวานสับแล้วล่ะครับผมนะไม่เป็นไรครับตีคริก็ยังดีตีไปเรื่อยๆดาเมจเราเบาลงชัดเจนแน่นอนครับเพราะว่าอควายืนกันเป็นตับเลยไม่สะทกสะท้านเลยโดนทางคริไปก็เฉยนะครับแถมมีอมตะอีกเราไม่มีทำลายบาเรียเหมือนกับปะนะครับก็เลยถ้ามีอมตะก็จะตีไม่เข้านั่นเองครับทางครินะผมก็ต้องรออควาไม่มีบัฟแล้วครับผมแต่ว่ารอเมื่อไหร่ล่ะนะมาเติมเรื่อยๆบัฟเรื่อยๆอย่างนี้คงไม่ได้ตีเข้าแล้วครับวันนี้นะเราน่าจะพ่ายแพ้ซะมากกว่าแม้จะมีเครื่องสุดท้ายเพิ่มความแรงแต่ถ้าตีไม่โดนก็ไม่มีประโยชน์นะจริงมะดูดิพลาดรัวๆอยู่เหมือนกันนะเรื่องหลบนี่ยกนิ้วให้อยู่นะครับเครื่องสุดท้ายมาแล้วครับผมตีคริโดนบ้างไม่โดนบ้างเมื่อกี้มีตายไหมเหมือนจะมีตายบ้างอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องไปดูตอนตัดคลิปอีกทีเนาะน่าจะเห็นว่ามันมีบินบ้างหรือเปล่านะครับก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะเมื่อสักครู่นี้ต่อมาลองมา PVP แบบทีมกันบ้างดีกว่าครับผมตาที่1ในลีกระดับมาสเตอร์2โอ้โหก็ตึงเอาเรื่องเลยนะทีมที่เราใช้ก็หน้าตาประมาณนี้เอาคาฟก้ามาด้วยครับเจ้าของไอดีเขาเปิดได้เรียบร้อยแล้วนะเลสโกกันดีกว่าทีมการบินก็ไม่เป็นอะไรนะครับผมไหนดูสิเล่นแล้วจะเป็นอย่างไรครับผมคิโครุจะได้แสดงฝีมือบ้างไหมนะเราไม่ค่อยใส่ตัวดาเมจมาด้วยคิดว่าน่าจะช่วยกับปะทางคริได้พอสมควรครับแต่กับปะนี่มันเล่นซะยับเลยนะทีมเรายังไม่ทันวิ่งเข้าตำแหน่งอะไรเลยนะครับกับปะมันเล่นซะร่วงหมดแผงเลยนะครับผมจังหวะนี้แล้วยังมีบัฟอัตราคิจากตัวม้าอีกนะครับผมโอ้โหจุกผมบอกเลยตอนนี้ไม่ต้องเล่นนะดูดิคริโอ้โหยับนะครับโคตรเจ็บและเรียบร้อยชนะเลยตาถัดมาครับผมเจอตึงขึ้นหน่อยเมื่อกี้มันเบาไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันคริหายหมดเร็วขนาดนั้นเนาะบัฟอัตราคิจากม้านะครับแล้วก็มีบัฟคริหมู่เพิ่มพลังโจมตีจากคิโครุด้วยกระป๋ามันก็เลยตีแรงเวอร์นะครับผมโอ้โหแบบนี้น่าสนใจนี่มาอีกแล้วตีโคตรเจ็บนะครับกระป๋าโอ้โหจุกผมบอกเลยจังหวะนี้นะอันนี้น่าจะกลับป่าพรตันด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวออกไปดูกันนิดนึงนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดนะพายุออกไปก่อนเลยแบบนี้แล้วก็แตงกวาลอยตามมายังไงตายหมดไหมแบบเนี้ยยังไงครับเหมือนจะยังไม่ตายโอเคคิโครุวิ่งมาเข้าตำแหน่งแล้วตีคริปกติหายหมดแผงครับท่านนะบัฟให้กับปะตีก็แบบนี้แหละนะคิโครุไม่ได้แสดงเลยแต่ว่าเป็นตัวเสริมให้กับปะเล่นนะครับผมจุกดูเดโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นนะหลายคนคงจะชอบนะครับผมถ้ากระปะได้ขนาดนี้นะลองไปใช้ดูครับในลีกระดับเพชรมาสเตอร์คนเจอที่สงสัยมีร้องไห้ครับผมโอ้โหเกินไปจริงๆว่ะนะอะไรมันจะแรงปานนั้นนะครับผมโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกจริงๆนี่ป้อมแตกไปแล้วนะเนี่ยไหนมาดูหน่อยซิกับป่าโอ้พรสวรรค์ขั้นที่1เองเหรอโอ้โหเมื่อกี้แรงยังกับพรตันนะครับแค่บัฟจากคิโครุตัวเดียวเท่านั้นโอ้โหทำเอาจุกแน่นอนบทสรุปการใช้งานเจ้าคิโครุสายว่องไวธาตุไฟตัวนี้ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าดาเมจทางคริเกมให้มาหนักจริงแม้จะไม่เทียบเท่ากับป่าแต่ก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวครับและยิ่งมีเครื่องสุดท้ายเนี่ยเวลามันตายเพิ่มแรงดาเมจเนี่ยเอายอลงได้ในพริบตาอยู่เหมือนกันนั่นเองเนาะแม้ดาเมจสกิลอาจจะแรงแล้วล่ะแต่ว่าเหมือนจะยังไม่พอในการกำจัดพวกตัวเมตาเวอร์ในปัจจุบันอย่างเจ้ายอนั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็เป็นส่วนเสริมครับที่ส่งดีบัฟลดพลังป้องกัน 150,000 หน่วยเพื่อให้กับปะตีคริเข้าได้ง่ายขึ้นแถมมีสกิลบัฟตีหมู่อีกต่างหากแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก3เท่าครับเรียกได้ว่าเป็น Hardest Upgrade หรือหากเทียบเท่ากับ Power นั้นก็เป็น Power ที่ดาเมจแรงมากขึ้นทางคริก็เช่นเดียวกันนั่นเองภาพรวมถือว่าไม่แย่เลยครับสำหรับการใช้งานนะครับผมดูดีพอสมควรแต่ถามว่าจำเป็นต้องเปิดตามล่าหาไหมก็ไม่ได้จำเป็นข
นาดนั้นนะครับผมถือว่าเก่งมากในระดับหนึ่งเหมือนกันเหมาะสำหรับคนที่ยังมีตัวให้เลือกเล่นไม่มากนักนะครับควรจะต้องเปิดคู่กับคาฟกาเอาไว้ใช้งานแต่ว่าถ้าใครมีตัวเลือกเยอะแล้วถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับอยากเอามาสะสมหรืออยากบัฟให้กับป่าเหมือนเมื่อสักครู่นี้ก็ตามสะดวกเลยนะครับผมไม่ว่ากันอยู่แล้วนะตามความชอบเลยส่วนสำหรับระบบพรสวรรค์นะครับพรสวรรค์หลักขั้นที่ 1ถ้าไหวหาได้ก็ดีครับมันจะช่วยเสริมทางคริเมื่อกี้ให้หนักขึ้นไปอีก1ขั้นเนาะพอขนาดเมื่อกี้นี้พรสวรรค์ขั้นที่1เองนะสำหรับกับป่ายังคริขนาดนั้นถ้าตัวนี้มีพรสวรรค์ช่วยด้วยบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นโจ๊กนะครับสำหรับฝ่ายตรงข้ามแต่หลักจะเป็นสำหรับสายพลังเนาะเพราะว่าเอฟเฟกต์มันขึ้นกับสายพลังนั่นเองก็คือจะเอายอลงง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนถ้าเป็นธาตุแพ้ทางอย่างอะควาก็รอไปเถอะนะตีนานนิดนึงนะครับผมยังไม่เห็นการตายเกิดขึ้นเลยนะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย